นี้บรรยากาศป่าดงดิบวันนี้เรามาดูมดกันใช่ไหมผมเห็นมดเพียบเลยนะไม่ใช่ครับน้องปื้มนี่เป็นแค่ทางเข้าเท่านั้น เอ้า ใช่ น้องพิม เดี๋ยวเราจะพาไปดูสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่อยู่คนละสภาพแวดล้อมกับแบบนี้เลย แต่ก่อนอื่นเลยนะครับอยากฝากผู้ชมทางบ้านให้กด Subscribe ให้กับช่องมหิดลคิดนะครับผมเพื่อมุ่งเข้าสู่1 ล้าน Subscribe ไปด้วยกันโอเค เดี๋ยวหมอจะพาไปดูสัตว์อีกชนิดหนึ่ง ครับผม นะครับที่อยู่ในภูมิภาคทะเลทราย หมอครับไม่เข้ากันเลยครับพามาดูป่าแต่กลับเป็นสัตว์ทะเลทรายโอ้น้องปื้มครับที่เนี้ยกว้างใหญ่มากนี่เป็นแค่ทางเข้า เราจะไปดูอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นจิ้งจอก จิ้งจอก จิ้งจอกทะเลทรายเคยเห็นไหม จิ้งจอก หูใหญ่ ไม่แน่ใจครับ ๆเดี๋ยวหมอพาไปดูเลย ครับผมไปกันเถอะครับ ไป มดใช่ไหม ไม่ใช่มดไม่ใช่มดไม่ใช่มด สุนัขจิ้งจอกที่ได้รับความนิยมอันดับหนึ่งของโลกเลยนะเพราะว่า1เป็นจิ้งจอกที่เล็กที่สุดในโลกนะครับคือเขามีหูที่มีขนาดใหญ่ เป็นจุดเด่นของเขาจุดหนึ่งเลยแรกเกิดนี้ใหญ่กว่านิ้วโป้งพี่นิดเดียวเองนะครับ ครับ อันนี้อายุประมาณ1สัปดาห์แล้วก็เลยตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึง น้องกัดนะครับตรงนี้ โอ้โหตายังไม่ลืมเลยครับ ยังไม่มีฟันเลย ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณโอ๊ตนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณโอ๊ตซึ่งเป็นเจ้าของมินิซูคาเฟ่นะครับมาเยี่ยมชมมินิซูบรีดดิ้งเซ็นเตอร์ที่แห่งนี้นะครับคุณโอ๊ตสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค ผม รับ ผม ก็วันเนี้ยผมมาที่ Breeding Center ครับเห็นสัตว์หลายชนิดเลย ครับ แล้วก็มี Phoenix Fox ด้วยครับ ครับ ทีนี้ก็อยากถามว่าทำไมถึงเริ่มนำ Phoenix Fox มาเลี้ยงครับผม เฟนเน็กฟ็อกเนี่ยจริงๆประมาณ10 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยครับคือ ครับ เราก็จะเห็นแต่ในสารคดีเท่านั้น ครับ อะไรเงี้ยก็มีอยู่ครั้งหนึ่งผมเจอคนเขาเอาเข้ามาเราก็ว่าตอนนั้นยังเด็กๆอยู่เลยก็ตัวหนึ่งเป็นแสน โอ้ ยังไม่มีกำลังซื้ออะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็ศึกษามาก็กล่าวว่าวันหนึ่งจะนำเข้ามาเพาะอะไรเงี้ยพอมีโอกาสก็เลยลองติดต่อคนทางฝั่งที่เขาขายอะไรเงี้ยครับ ครับ เอาเข้าพ่อแม่พันธุ์มาเพาะดูอะไรเงี้ย ค่ะ ซึ่งมันก็เพาะไม่ยากไม่ง่าย ก็ถือว่าโอเคอะไรเงี้ยแล้วก็ลูกๆมันเวลาเกิดมันน่ารักมาก ก็เลยเริ่มขายบ้างเก็บบ้างขายบ้างเก็บบ้างจนมันกลายเป็นธุรกิจของพวก ครับ หมาจิ้งจอกพวกเนี้ย อย่างนี้คือเลี้ยงคล้ายๆหมาแมวป่ะครับ ตัว Phoenix Fox เนี่ยครับ ผมว่าจริงๆ ใกล้เคียงกันหมดเลย เพราะว่าวัคซีนอาหารอุปกรณ์ต่างๆ ใช้ของหมาของแมวหมดเลยครับ อ๋อ ข้อแตกต่างหลักๆ เลยครับที่ต่างกับสุนัขคืออะไรครับผม คือที่มันเป็นสุนัขจิ้งจอกที่ได้รับความนิยมอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับเพราะว่า1เป็นจิ้งจอกที่เล็กที่สุดในโลกนะครับสังเกตนี่คือที่เห็นเนี่ยคือพ่อแม่พันธุ์อายุ5 ปีขึ้นไปหมดแล้ว โอ้โห โตได้แค่นี้ ครับ นะครับแล้วเวลาเกิดนี่ตัวเท่าขวดนมเล็กๆขวดยาคูอะไรเล็กๆนี่เองนะครับแล้วก็2ก็คือเขามีหูที่มีขนาดใหญ่นะครับใครเห็นก็บางทีมันเหมือนคาแรคเตอร์ในการ์ตูน ใช่ แล้วก็มันเป็นจุดเด่นของเขาจุดหนึ่งเลยนะครับ ครับ แล้วก็เป็นจิ้งจอกที่รักสงบหมายถึงว่าจิ้งจอกอื่นๆเนี่ยเขาล่ากวางล่ากระต่าย หรือล่าสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็นอาหารเพราะฉะนั้นสัญชาตญาณของความก้าวร้าวมันจะมีเยอะกว่าเฟนเน็กซึ่งเฟนเน็กเนี่ยเขาจะกินแมลง ครับ ซอฟต์ลงมาหน่อย กินแมลงกินหนูจิงโจ้หนูแฟตเทลหนูเจอบัว ครับ น้ำเขาก็ขุดเอาหัวพืชกินอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นสัญชาตญาณของความเป็นนักล่าเขาจะต่ำลงมานิดหนึ่งน้อยลงมานิดหนึ่งครับ ก็คือเหมือนเอาง่ายๆก็คืออาจจะเป็นเหมือนสัตว์ป่าที่ไม่ค่อยดุร้ายประมาณนั้นป อาจจะมีบ้างแต่ว่า มี อยู่ใน บ้าง ระดับที่เราพอควบคุมได้ ใช่ แล้วที่พี่บอกนะว่าหูมันจะใหญ่ๆนะมันช่วยเรื่องการได้ยินหรือว่าช่วยกันทรายครับ คือหูเนี่ยเขาพัฒนามาเพราะว่าในทะเลทรายเนี่ยมันแทบจะหาอาหารกินยากมาก ครับผม แล้วก็ร้อนมาก เพราะฉะนั้นสัตว์ที่เป็นเหยื่อของเขาอย่างเช่นแมลงแมงป่องหรืองูอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะหลบอยู่ใต้ทรายหมดเล แม ย งป่องเขาก็กินเหรอครับเย กินครับว่ากินแมลงตัวเล็กๆไง อ๋อ เพราะฉะนั้นหูที่มีขนาดใหญ่เนี่ยจะช่วยฟังเสียงของเหยื่อที่อยู่ไกลๆหรืออยู่ใต้ดินได้ แล้วก็ข้อดีของหูของเขาอันที่สองก็คือ เวลาอยู่ทะเลทรายเนี่ยมันร้อนมาก ครับ เพราะฉะนั้นการระบายอากาศเหมือนหมาบ้านเราก็จะใช้วิธีหอบใช่ไหมอ้าปากแลบ แลบลิ้น ครับผม แต่ถ้าเกิดเฟนเน็กฟ็อกเนี่ยแลบลิ้นไม่พอเพราะร้อนจัดต้องใช้หูที่ใหญ่ในการระบายความร้อนด้วย อ๋อ สมมุติถ้าเราสนใจที่จะเลี้ยง Phoenix Fox อะครับผมคุณโอ๊ตแนะนำให้นำน้องเข้ามาเลี้ยงที่อายุเท่าไหร่ครับ ถ้าเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับเอาแบบเชื่องๆเนี่ยแนะนำอายุประมาณ1 เดือน 1 นะ เดื ค อ รั น บ1 เดือน คือเราต้องเอามาฝึกเองเหรอครับ คือ1 เดือนเนี่ยเป็นวัยที่เขากินอาหารเองได้แล้วนะครับ อย่างหนึ่งแล้ว ใช่จะต่างจากสุนัขบ้าน ถ้าสุนัขบ้าน 1 เดือนยังเดินต่อแตะอยู่เลย ครับ แต่ว่าพวกเนี้ย3 อาทิตย์ก็เริ่มกินอาหารเม็ดที่แช่น้ำได้แล้ว 1 เดือนนี่ก็กินเนื้อสดได้แล้ว ครับเป็นอาหารบัฟเหรอครับ
เป็นบาร์ฟก็ได้เป็นอาหารเม็ดที่เป็นเกรดดีๆหน่อยก็ได้ ครับผม แล้วเริ่มผสมพันธุ์ได้ให้ลูกได้ที่อายุเท่าไหร่ครับ ประมาณปีครึ่ง ลูกต่อครอกอะครับผมอยู่ที่จำนวนประมาณเท่าไหร่ครับ เฉลี่ยประมาณ 1-3 ตัว 1-3 ตัว 1-3 ตัว ครับ บางทีก็ถ้าแม่เขาสมบูรณ์จริงๆ ก็ได้ถึง 5-6 ตัวได้ อ๋ นะ อ เขามีเต้านมอยู่ 6 เต้าเนอะพวกจิ้ง ใช่ จอก ครับใช่ ค ค รั รั บบ ฟินิกซ์ฟ็อกนะครับคือมันจะอยู่กับพ่อแม่เป็นฝูงหรือว่าจะแยกตัวออกมาเป็นสัตว์สันโดษครับ อันนี้จะต่างจากฟ็อกทั่วไปฟ็อกบางตัวเนี่ยเขาจะบางชนิดเขาจะรวมฝูงเพื่อล่านะครับแต่ว่าเฟนิกซ์ฟ็อกเนี่ยจะกระจายตัวกัน เมื่อลูกเขาโตขึ้นปุ๊บก็จะถูกขับออกจากฝูงโดยอัตโนมัติก็ต่างคนต่างแยกกันไปหาอาหารเองนะค ต้ รั อบ งกี่เดือนครับถึงจะโดนขับแยก จริงๆในธรรมชาติก็ประมาณ 5 เดือนก็เริ่ม 5 เดือน ริ่ม ใช้ ก ชีวิตได้ แล้ แล้วก็จะโดนขับออกมา ใช่ใช่ครับ อ๋อ โอเค ในธรรมชาตินะคะเฟนิกซ์ฟ็อกนี่อาศัยอยู่ในพื้นที่แบบไหนอะแบบว่าทะเลทรายแต่แบบว่าอยู่ยังไงอะครับ ทะเลทรายแบบร้อนๆเลยนะครับ แต่ว่าเขาก็จะขุดรูขุด ค่ะ ขุดโพรงอยู่นะครับ เพื่อหลบอากาศที่ร้อนจัดแล้วก็ ค่ะ หนาวจัดนะครับ เพราะว่ากลางวันเนี่ยอากาศร้อนพอลงใต้ดินปุ๊บอากาศก็จะดรอปลงมา ค่ะ ประมาณ 5 องศาเลย โอ้ หรือถ้าเกิดตอนกลางคืนที่มีพายุทะเลทรายเนี่ยก็เข้าไปหลบได้เหมือนกันนะ เซ ครับ ฟเฮาส์เซฟเฮาส์ ใช่ใช่ ครับผม ครับอายุไขเฉลี่ยเขาอยู่ได้ประมาณกี่ปีครับ ประมาณ 12-15 ปีนะครับ อ๋อ มากกว่าที่ผมคิดว่า คิดว่ากี่ปีน้องปื้ม ประมาณ5ถึง อ๋อ 7 ปีอะไรเงี้ย อยู่ได้นานอยู่ได้นาน จริง ครับ ๆ เท่ากับหมาพันธุ์กลางๆของหมาบ้านเลยอืม ครับผมโอ้แล้วอย่างนี้คือเฟนิกซ์ฟ็อกเป็นสัตว์หากินตอนกลางคืนหรือตอนกลางวันครับ จริงๆ หากินกลางคืนตั้งแต่ถ้าพระอาทิตย์ตกอย่างเงี้ยทุ่มหนึ่งก็เริ่มแล้วก็จะกลับเข้าโพรงอีกทีก็ประมาณตี 4 ตี 5อะไรเงี้ยใกล้ๆฟ้าสว่าง ครับ หากินเป็นระยะไกลประมาณ 10 กิโลเป็นรัศ 10 กิโล วงรอบรัศมีใช่ ครับผมอย่างนี้อาหารที่เราให้เขาเนะครับเราต้องให้อะไรบ้างครับ ถ้าอยู่ในที่เลี้ยงนะครับก็ที่นี่จะให้เป็นบาร์ฟนะครับเช้าบาร์ฟพอเย็นก็เป็นอาหารเม็ด แล้วก็เสริมวันเว้นวันก็เช่นจิ้งหรีดหนอน ครับ ผลไม้ก็กล้วยแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยครับเสริมเอาเฉยๆครับ ครับ พวกนี้ก็ทานผลไม้ได้ด้วยเหมือนกัน ทานได้นิดหน่อยนะค ครับ รับ งั้นอย่างนี้คือสถานที่เลี้ยงเราก็ควรมีอะไรบ้างครับ สถานที่เลี้ยงนะครับ ถ้าเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยเลี้ยงในบ้านในห้องนอนได้ ก็มีกรงมีเบาะนอนถ้วยอาหารกระบอกน้ำเหมือนหมาทุกอย่างเลยครับ ในเมื่อมันเป็นสัตว์ทะเลทรายนะครับ เราจำเป็นต้องให้น้ำใส่ถ้วยน้ำอะไรให้เขาไหมครับ ก็จำเป็นจริง ๆ สัตว์ทะเลทรายไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่กินน้ำคือมันอาจจะหาน้ำยากน้ำที่ได้เนี่ยก็อาจจะมาจากเหยื่ออย่างเช่นหนูแมลงต่างๆ ที่มีน้ำอยู่ข้างในถูกไหมครับแต่ว่าพอเรามาปรับให้กินอาหารเม็ดเนี่ยมันแห้ง ครับ เพราะฉะนั้นน้ำก็จำเป็นมากด้วย อ๋อ อย่างนั้นเราก็ ที่จะต้องให้เขากิน สามารถใส่ถ้วยหรือว่า ใส่กระบอกน้ำได้เลยเขาฝึกกิน กระ ได้ บอกจุ๊บได้เลย ใช่ โอเค ครับ ปรับตัวเพื่ออยู่รอด ใช่ ใช่ ด้วยความที่เราสามารถให้อาหารหมาแมลงได้ ให้พวกบัฟได้ทีเนี้ยเรื่องความเสี่ยงของโรคก็จะค่อนข้างคล้ายกับสุนัขด้วย ครับ นะครับโรค ครับ เช่นลำไส้อักเสบพวก ครับ ปรสิตภายในลำไส้ต่างๆ นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้เราต้องทำวัคซีนเนาะเพราะโรคมัน ใช่ ใกล้ ครับ เคียงกับสุนัข ครับ ครับผม ครับ ยืนอยู่ท่ามกลางเฟนิกซ์ฟ็อกนะครับ ตั้งนานผมยังไม่ได้ยินเสียงมันเห่าเลยครับที่บอกว่ามันเป็นเหมือนตระกูลคล้ายๆหมาแมวนะครับ มันต้องมีเสียงบ้างสิครับ คือฟ็อกทุกชนิดไม่เห่าเหมือนหมาไม่เห่าห้อง ครับ ๆแต่ว่าจะมีเสียงเรียกเฉพาะตัวกันเหมือนคุยกันเลยครับอย่างเป็นเฟนิกซ์ฟ็อกเนี่ยก็จะเป็นเสียงกรี๊ดแหลมๆเหมือนที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้แล้วก็มีอาการกระดิกหางเพื่อแสดงท่าทางว่าจ่าฝูงมาหรือว่าเพื่อนมาอะไรประ อ๋ มา อ ณ เหมือน นี้ คล้ายๆสุนัขที่บอกว่าเฟลลี่ คล้ายๆ กระ คล้ายๆ ดิก แต่ หาง แต่การส่งเสียงอาจจะเป็นเสียงที่โทนคนละแบบกัน ค เท่า รับ นั้น แล้วสมมุติว่าเราพร้อมแล้วศึกษาข้อมูลมาพร้อมจะเลี้ยงเขาละเราต้องเตรียมงบประมาณเท่าไหร่บ้างครับ คือต่อค่าตัวเขาเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณ 65,000 บาท 65,000 บาท ครับ ช่วงลูก 1 เดือนใช่ไหม ใช่ครับลูก 1 เดือน แล้วก็เผื่อไว้เรื่องของอาหารอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมตีไปว่าประมาณ10,000นั่นแหละ ประมาณ เพราะว่า ครับ อาหารอีก กรง ไหนจะ ควร กร ใหญ่ ง ขนาดไหน ครับ ถ้าเป็นลูกนะครับผมแนะนำกรงเล็กก่อน แล้วโตก็ค่อยข กรง ยายก เท่า รง กับสุนัขนะครับอะไรอย่างนั้น ใช่กรงเท่ากับสุนัขแต่ว่าดูเรื่องความถี่ของซี่กรงเพราะตัว ครับ เล็กๆมันเล็กก็เล็กจริงๆนะมันลอดออกได้เลยต้องระวังตรงนั้น แล้วก็ระวังเรื่องขาติดกรง ครับ นะครับจะต้องมีพื้นปูให้เรียบร้อย ก็ตกประมาณ 75,000แล้วก็ค่าเกี่ยวกับสัตวแพทย์อีกประมาณ 2-3,000 ในช่วง ประ แร มาก ณนั้น ครับผมงั้นก็รวมให้หน่อยครับ ๆประมาณเกือบ 80,000อ่ะอืม ครับ เพราะงั้น ขอ ถ้า สุดครับขอสุด ถ้าคิดจะเลี้ยงสัตว์พวกเนี้ยครับที่มีความแปลกในตัวอยู่แล้วก็อยากให้เก็บงบประมาณส่วนหนึ่งไว้สำหรับการดูแลเขาตลอดไปด้วย ใช่ครับ ครับ นะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็มาดูลูกของฟินิกซ์ฟ็อกนะคะครับผมหน้าตาเหมือนลูกหมาเลยลูกหมา ใช่ครับเป็นลูกหมาแต่ย่อส่วนลงมา ครับผมเล็กกว่าลูกหมา เล็กกว่าเยอะนะ แรกเกิดนี้ใหญ่กว่านิ้วโป้งพี่นิดเดียวเองนะครับ ครับผม ครับอันนี้อายุประมาณ 1 สัปดาห์แล้วก็เลยตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับ น้องกัดนะครับอย่างนี้ โอ้โหตายังไม่ลืมเลยครับ ยังไม่มีฟันเลย อย่างนี้จับได้ไหมครับ จับได้ลอง ครับผม อุ้ งั้น ลองจับตัวนี้ดูก่อนกันเลยครับ โอเคค่ะ 2 มือประคองเลยอึ๊บ โอเค โอเค อันนี้ก่อนจับเราก็ควรล้างมือ ล้าง ให้ มื สะ อ อาด ก่อน ก่อน ใช่ครั อั บ นนี้ล้างด้วยแอลกอฮอล์มาแล้วครับฆ่าเชื้อโรคครับน่ารักไหมครับ รู้สึกเหมือนครึ่งแมวครึ่งหมา อะไรอย่างเงี้ยฮะ โอเค อย่างนี้เราดูเพศได้ตั้งแต่เล็ก ๆ เลย ตั้งแต่ ใช่ไหม เล็ก ครับ ๆจริงๆเหมือนสุนัขเลยก็มีอวัยวะเพศที่ชัดเจน แล้วดูยังไงครับว่าตัวผู้ตัวเมียครับ ตัวผู้นะครับเดี๋ยวอันเนี้ยสาธิตให้ดูนี่ตัวผู้นี่กำลังฉี่เลย ตัวผู้จะมีอวัยวะเพศอยู่ตรง ค่ะ ตรงช่วงกลางท้องพอดี ครับ แล้วตัวเมียเหรอครับ ตัวเมียนี่เห็นไหมดูอวัยวะเพศเขาจะไปอยู่ข้างล่าง อย่างนี้ตัวนี้คือเขาสามารถกินอาหารได้แล้วเหรอครับหรือว่า ยังครับตัวนี้ยังกินนมเป็นหลักเลยครับ ป้อน อ๋อ ทุกๆ 3 ชั่วโมงเลย โอ้โห ก็ป้อนจนอายุประมาณ 3 สัปดาห์ 3 สัปดาห์แล้วเราก็เริ่มเสริมอาหารเม็ดที่มันแช่น้ำนิ่ม ครับผม ๆนะครับแล้วก็ป้อนนมเสริมด้วย แต่ว่าระยะการป้อนนมก็จะห่างแล้ว อันนี้คือเขากลัวเขาเลยกรี๊ดหรือว่ายังไง ไม่ครับ อันนี้คือพอเขาออกมาจากตู้เนี่ยมันก็เริ่มมีแสงสว่างมีเสียงคนเนี่ยเขาก็นึกว่าแม่เขามาเขาจะเริ่มร้องขอกินนมแล้ว อ๋องั้นแสดงว่าเขาเริ่มหิวนมแล้ว หิวแล้วครับ ค่ะ ใช่ วันนี้เราก็ได้ความรู้แล้วก็ได้รับเกียรติจากคุณโอ๊คมากๆเลย ครับผม ที่ได้พามาเยี่ยมชมมินิซูบิดดิ้งเซ็นเตอร์ที่นี่นะครับ ค่ะ ครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับผมคุณโอ๊ตมีอะไรอยากจะฝากถึงผู้ที่สนใจจะเริ่มเลี้ยงเฟนิกซ์ฟ็อกไหมครับ ก็จริงๆ คนที่เลี้ยงเฟนิกฟ็อกหรือว่าสัตว์เอกโซติกทั้งหมดนะครับ ก็คือหลักๆ เราต้องมีความรู้แล้วก็การเตรียมตัวที่ดีก่อนนะครับ ค่ะ เพราะว่าอันนี้มันจะต่างจากสุนัขและแมว ครับ พอ ค่ะ สมควรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเตรียมข้อมูลนะครับ เตรียมตัวเตรียมงบประมาณด้วยนะครับในการ ค่ะ เลี้ยงแล้วก็ถ้าเด็กๆ คนไหนอยากเลี้ยงนะครับ ก็ลองพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับให้ช่วย ค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูแลด้วย ค่ะ นะครับ ผม เพราะว่าเด็กบางทีอายุน้อยเกินไปบางทีอาจจะจับไม่รู้น้ำหนักมือนะครับ อาจจะยังไม่เข้าใจธรรมชาติของสัตว์เอกโซติกพวกนี้ดีนะครับต้อง ครับ ผู้ปกครองต้องดูแลด้วย มีข้อมูลมีงบประมาณมีความรับผิดชอบด้วย ใช่ครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณพี่โอ๊ตมากเลยนะ ได้ คะที่มา ครับ ช่วย ยินดี ให้ ครับ ความรู้กับผมนะ ครั คะ บผม ขอบคุณ ขอบคุณ มาก ขอบคุณครับ ะ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ วันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เพราะสัตว์พูดไม่ได้ ถึงต้องมี Animal Speak